มุมบ้านลานสวน EP นี้ก็นำเสนอสาระเกี่ยวกับการทำสวนผักในพื้นที่จำกัดสำหรับคนเมืองรวมถึงมือใหม่หัดปลูกเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมดินขั้นตอนการเพาะต้นกล้าไปจนถึงขั้นตอนการย้ายปลูกที่จะทำให้การปลูกผักแบบคนเมืองไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปปัจจุบันปัญหาสารเคมีและสารพิษตกค้างในอาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งผักและผลไม้ได้ปลุกกระแสสังคมให้ตื่นตัวและหันมาให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในอาหารที่บริโภคกันมากยิ่งขึ้นบ่อยครั้งที่แม้จะยอมจ่ายแพงเพื่อซื้อผักออร์แกนิกมาบริโภคทว่าก็ยังคงพบสารเคมีปนเปื้อนอยู่เช่นกันนั่นจึงเป็นเหตุผลที่หลายต่อหลายคนหันมาปลูกผักไว้บริโภคเองในครัวเรือนเพื่อที่จะมั่นใจในความปลอดภัยได้ 100% สำหรับคนที่รักต้นไม้แล้วการปลูกผักไม่ใช่เรื่องยากแต่สำหรับมือใหม่หัดปลูกจำนวนไม่น้อยกลับพบว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกันสำหรับมือใหม่หัดปลูกเมื่อจะลงมือปลูกผักสวนครัวสิ่งแรกที่อยากจะแนะนำก็คือให้เลือกชนิดของผักที่เพาะง่ายโตเร็วและเหมาะกับสภาพแวดล้อมรวมถึงฤดูกาลที่สำคัญควรศึกษารายละเอียดของผักแต่ละชนิดให้ดีก่อนปลูกเพราะผักแต่ละชนิดก็ต้องการการดูแลเอาใจใส่ที่ไม่เหมือนกันและเพื่อให้ง่ายสำหรับผู้ที่เริ่มต้นทางช่องขอสรุปออกมาเป็น3ขั้นตอนประกอบด้วยขั้นตอนการเตรียมดินขั้นตอนการเพาะต้นกล้าและขั้นตอนการย้ายปลูกที่ใครๆก็สามารถลงมือทำตามได้ไม่ยากขั้นตอนการเตรียมดินหัวใจสำคัญที่สุดของการปลูกผักก็คือการเตรียมดินทั้งนี้เพราะเป็นทั้งบ้านและแหล่งอาหารสำหรับพืชการเตรียมดินจะแบ่งออกเป็น2 ส่วนคือดินเพาะและดินปลูกดินเพาะเป็นดินสำหรับใช้ในการเพาะเมล็ดควรมีเนื้อดินที่ร่วนโปร่งเบาเก็บความชื้นได้ดีแต่ต้องไม่มากจนทำให้เมล็ดเน่าได้ดินเพาะเมล็ดนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีแร่ธาตุสำหรับพืชในปริมาณที่มากขอแค่มีเพียงพอให้ต้นกล้าเจริญงอกงามได้ในระยะเวลาสั้นๆก่อนย้ายไปปลูกลงแปลงหรือกระถางที่ใหญ่ขึ้นเพราะปุ๋ยที่มากเกินความจำเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งปุ๋ยเคมีก็มักจะเป็นอันตรายต่อเมล็ดและรากของต้นอ่อนได้บางพื้นที่สามารถหาซื้อดินสำหรับเพาะต้นกล้าโดยเฉพาะได้ไม่ยากแต่ก็อาจมีราคาสูงกว่าดินปลูกทั่วๆไปแต่หากไม่สามารถหาซื้อได้ก็สามารถปรุงขึ้นมาใช้เองได้เช่นกันวัสดุที่ใช้ประกอบด้วยดินเนื้อละเอียด1 ส่วนขุยมะพร้าว1 ส่วนแกลบเผา1 ส่วนขั้นตอนในการปรุงดินให้นำเอาดินและขุยมะพร้าวมาล่อนผ่านตะแกรงให้ได้เนื้อดินที่ละเอียดแล้วคลุกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีสำหรับขุยมะพร้าวก็ควรแช่น้ำและเปลี่ยนน้ำ 2-3 ครั้งก่อนนำมาใช้ส่วนแกบเผาหากหาไม่ได้ก็ให้ใช้แกบดิบที่ผ่านการหมักมาแล้วมาใช้แทนก็ได้เช่นกันขั้นตอนสุดท้ายก่อนนำไปใช้กับพืชควรราดรดด้วยไตรโคเดอร์มาเพื่อกำจัดเชื้อราโรคพืชที่อาจติดอยู่ในดินและอีกปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในภารกิจนี้ก็คือเมล็ดพันธุ์ซึ่งควรเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ใหม่เพราะจะมีอัตราการงอกที่สูงโดยข้อมูลส่วนนี้จะมีระบุไว้ชัดเจนที่ด้านหลังซองนอกจากนี้หลายๆคนยังพบกับปัญหาเมื่อนำเอาเมล็ดพันธุ์ผักที่เหลือเก็บมาเพาะแล้วไม่งอกต้นตอปัญหานี้เกิดจากการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ถูกต้องเมล็ดพันธุ์เมื่อเปิดซองแล้วก็ควรใช้ให้หมดในคราวเดียวเนื่องจากเมล็ดจะเริ่มสูญเสียความชื้นทำให้อัตราการงอกลดลงหากมีความจำเป็นต้องเก็บเมล็ดพันธุ์ก็ให้เก็บในภาชนะที่มีฝาปิดสนิทแล้วนำไปแช่ในช่องแช่ผักที่อุณหภูมิ 4-10 องศาเซลเซียสจะสามารถยืดอายุของเมล็ดผักออกไปได้ 1-2 ปีขึ้นอยู่กับชนิดของเมล็ดพันธุ์แต่อัตราการงอกก็จะลดลงตามระยะเวลาที่เก็บด้วยเช่นกันดินปลูก
ดินปลูกคือดินที่เป็นแหล่งอาหารหลักของต้นกล้าหลังการย้ายปลูกไปจนกระทั่งถึงวันที่เก็บเกี่ยวดินส่วนนี้จึงควรมีธาตุอาหารเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืชสำหรับคนเมืองที่ปลูกลงกระถางก็สามารถปรุงดินขึ้นมาใช้เองได้ง่ายๆประกอบด้วยดินถุงที่ขายกันตามท้องตลาดและปุ๋ยคอกโดยผสมดิน2 ส่วนปุ๋ยคอก1 ส่วนหากใช้ดินผสมขุยมะพร้าวหรือแกลบเผาก็ให้เพิ่มใบก้างปลูกหมักหรือมูลไส้เดือนเพิ่มเข้าไปอีก1 ส่วนคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีก่อนนำไปปลูกผักควรราดรดด้วยไตรโคเดอร์มาให้ทั่วเพื่อเป็นการกำจัดเชื้อราโรคพืชในดินขั้นตอนการเพาะต้นกล้าการเพาะต้นกล้านิยมแยกเพาะในกระบะให้ได้ต้นอ่อนเสียก่อนแล้วจึงค่อยย้ายมาปลูกในถาดหลุมซึ่งจะช่วยให้เราสามารถคัดแยกเอาเฉพาะต้นกล้าที่แข็งแรงมาปลูกต่อไปได้แต่สำหรับมือใหม่และคนเมืองที่เวลาในแต่ละวันปวดไปกับหน้าที่การงานก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับวิธีนี้อีกทั้งหากไม่มีความชำนาญในการย้ายต้นกล้าก็มักจะบอบช้ำเสียหายได้ง่ายทำให้ชะงักการเจริญเติบโตดังนั้นการเพาะเมล็ดลงถาดเพาะเลยจึงเป็นวิธีการที่ง่ายและช่วยแก้ปัญหานี้ได้เริ่มจากนำดินเพาะที่ผสมเอาไว้มาใส่ในถาดเพาะจากนั้นก็ให้โรยเมล็ดพันธุ์ 2-3 เมล็ดต่อ1 หลุมแล้วใช้ดินโรยกลบหน้าบางๆอีกครั้งระวังอย่าให้โรยกลบหน้าหนาจนเกินไปจะทำให้เมล็ดงอกลำบากเสร็จจากขั้นตอนนี้ก็ให้รดน้ำให้ชุ่มจนกระทั่งน้ำไหลออกจากก้นถาดแล้วนำไปวางไว้ในที่ร่มหรือแดดลำไรหากเป็นเมล็ดผักที่มีขนาดเล็กเช่นคะน้าผักกาดหรือกะหล่ำปีเมื่อผ่านไป 3-4 วันก็จะเริ่มแทงรากออกมาให้เห็นส่วนเมล็ดที่มีเปลือกหนาหุ้มเช่นเมล็ดพืชตระกูลแตงพริกผักบุ้งมะเขือหรือบวบอาจจำเป็นต้องนำไปแช่ในน้ำอุ่น 3-5 ชั่วโมงก่อนนำมาเพาะและอาจต้องใช้เวลาในการแทงรากมากกว่าเมล็ดขนาดเล็กที่มีเปลือกบางขั้นตอนการย้ายต้นกล้าเมื่อต้นกล้าที่เพาะเอาไว้ในถาดเพาะเริ่มเติบโตและแทงใบแท้ออกมา2 คู่ก็บอกให้รู้ว่าต้นกล้าพร้อมที่จะถูกย้ายไปปลูกในกระถางอนุบาลที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเพราะหากปล่อยทิ้งเอาไว้นานธาตุอาหารในถาดเพาะก็จะหมดลงต้นกล้าก็จะชะงักการเจริญเติบโตได้ที่ต้องย้ายลงกระถางอนุบาลก็เพื่อเลี้ยงให้ต้นอ่อนแข็งแรงกระทั่งมีระบบรากที่แผ่ขยายเต็มที่หากนำต้นอ่อนจากถาดเพาะลงไปปลูกในกระถางใหญ่ทันทีรากของต้นอ่อนที่มีอยู่น้อยก็จะได้รับความชื้นที่มากจนเกินไปเสี่ยงต่อการเกิดรากเน่าได้ง่ายนั่นเองหากหลุมเพาะใดมีต้นกล้างอกมากกว่า1 ต้นก็ควรเลือกต้นที่แข็งแรงเอาไว้เพียงต้นเดียวและเด็ดต้นที่ไม่สมบูรณ์ทิ้งไปก่อนย้ายลงกระถางอนุบาลในขั้นตอนนี้ควรทำในช่วงเวลาที่แดดร่มลมตกเพื่อป้องกันไม่ให้ต้นกล้าเฉาและมีเวลาให้ต้นกล้าได้ปรับตัวอีก1 คืนจากนั้นให้นำต้นกล้าที่ย้ายปลูกไปวางในที่แดดลำไร 3-5 วันก่อนนำออกรับแดด 100%เมื่อเห็นว่าต้นกล้าที่ย้ายปลูกเริ่มเจริญเติบโตแข็งแรงดีหรือเห็นว่ารากเดินดีกระทั่งทะลุก้นกระถางก็ให้ย้ายลงกระถางใหญ่หรือย้ายลงแปลงปลูกได้เลยต้นอ่อนที่ผ่านการปลูกเลี้ยงในกระถางอนุบาลมาก่อนก็มักไม่ค่อยพบปัญหาเมื่อย้ายปลูกลงกระถางและมักเจริญเติบโตต่อเนื่องได้เร็วและไม่ชะงักในขั้นตอนนี้ดินจะมีส่วนสำคัญมากเพราะจะเป็นแหล่งอาหารของต้นกล้าไปจนถึงวันเก็บเกี่ยวโดยเริ่มจากการใช้กับมะพร้าวสับหรือใบก้ามปูที่ผ่านการหมักมาลองที่ก้นกระถาง1 ใน 4 ส่วนตามด้วยดินปลูกที่เตรียมเอาไว้3 ส่วนทั้งนี้ผักสวนครัวส่วนใหญ่จะชอบแดดจัดหรือแดดเต็มวันหากได้รับแดดไม่เพียงพอลำต้นก็จะยืดยาวไม่ตั้งตรงแต่หากปลูกในฤดูร้อนที่มีแดดแรงมากอาจจะต้องช่วยพรางแดดในระยะแรกปลูกผักสวนครัวส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณ40 วันก็สามารถตัดมาบริโภคได้
คุณที่รับชมอดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ